จับปากกาขึ้นมาจำบันทึกค้างจากหัวใจฝากให้อายพ่อได้อ่านคนสอบหักบ่ผ่านเลยมือบ่เรียบร้อยน้ำตาย้อยใส่น้ำกลั้นจากความชอกช้ำมาอำลาพี่ด้วยลายมือฝากแต่โตหนังสือมาซอยงานวิวาเป็นข้อความลายหน้าหากว่ามีเวลากรุณาหยิบขึ้นอ่านถือเป็นการส่งท้ายอวยพรอ